ก่อนที่แฟรนไชส์นี้จะกลายเป็นเกม RPG แบบเต็มตัว ย้อนกลับไปในปี 2013 มันเคยมีเกมแอคชั่น Open World ที่ให้เราเป็นโจรสลัดออกล่องเรือฝ่าคลื่นลมในทะเลแคริบเบียนต่อสู้ในยุคทองของโจรสลัดโลกที่เต็มไปด้วยการผจญภัยแบบอิสระมาดูกันว่าในปี 2025 มันยังเฟี้ยวเหมือนที่ผมจำได้หรือเปล่าแล้วทำไมมันถึงเป็นเกมเดียวในแฟรนไชส์ที่ผมเล่นจบและนี่ก็คือ Assassin's Creed 4 Black Flag ไปดูกันครับย้อนกลับไปสมัยหัวเขียวๆผมจำได้ว่าเคยผจญภัยในคาบสมุทรแคริบเบียนออกล่าสมบัติตามลายแทงบนเกาะเล็กๆมีเพลงที่กลาสีร้องลอยตามลมขณะแล่นเรือไปในทะเลแคริบเบียนมันเป็นอะไรที่โคตรอิมเมอร์ซีฟฟังแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังออกทะเลจริงๆแถมเราต้องไปไล่จับแผ่นโน้ตเพลงตามเมืองต่างๆเพื่อปลดล็อกเพลงใหม่ๆด้วยตัดธงเรือทิ้งปล้นสะดมชักธงโจรสลัดขึ้นเสาแบบนับไม่ถ้วนช่วงเวลานั้นผมได้เล่นในความละเอียด 720p กับ 30 fps แบบไม่นิ่งนะถ้าจะเอาให้นิ่งต้องมองพื้นแล้วก็ค่อยๆเดินทีนี้คุณก็น่าจะรู้แล้วว่าผมรักมันแค่ไหนถึงยอมทำขนาดนี้ช่างน่าเสียดายที่ผมดันเล่นในเวอร์ชั่นเถื่อนและตอนนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งพร้อมกับการไถ่บาปของตัวเองเกมนี้คือเกมเดียวในแฟรนไชส์ Assassin's Creed ที่ผมเล่นจบเพราะเหตุผลส่วนตัวที่รอบเล่นไม่ค่อยเก่งอะตอนนั้นมันคือหนึ่งในเกมที่เสริมให้ผมอินกับโลกของโจรสลัดส่วนตัวผมเป็นแฟนหนัง Pirates of the Caribbean อยู่แล้วชอบขนาดที่ช่วงหนึ่งผมเปลี่ยนภาษาใน Facebook เป็น English Pirate เลยแต่อย่างที่หลายคนรู้กันว่าในภาคหลังๆของ Assassin's Creed เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยโดยเฉพาะใน Valhallaที่กลายเป็นเกมแนว RPG แบบเต็มตัวส่วนเกม 4A Skull and Bones ที่ทำให้ผมไฮป์โคตรๆเพราะรากฐานมาจากเกมนี้แต่มันกลับกลายเป็นแค่เกม A4 ที่เราเล่นเป็นเรือแทนที่จะเล่นเป็นคนควบคุมเรือแล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมกับตัวละครยาสึเกะซึ่งเป็นซามูไรคนผิวสีในภาคล่าสุดอย่าง Shadow กลายเป็นประเด็นที่อ่วมมากกว่าเดิมเป็นเพราะยัดเยียดเกินไปไม่เหมาะสมกับบริบททางประวัติศาสตร์ผมไม่ใช่แฟนตัวยงของแฟรนไชส์นี้ผมเป็นแค่ผู้เล่นที่หลงรัก Black Flag เท่านั้นที่มันเป็นเกมแอคชั่น Open World แบบไม่ต้องอัพสแตทตัวละครไม่ต้องทำบิลด์ไม่มีไอเทมขอบเขียวขอบเหลืองชมพูทองหรือจะสี RGB จุดประสงค์ของวิดีโอนี้ก็คือการแชร์ให้คนรุ่นใหม่แหละให้รู้ว่า Assassin's Creed เคยมีเกมที่เจ๋งแค่ไหนแต่ถ้าพูดกันตรงๆจังหวะนี้ก็เหมาะสุดๆแล้วที่จะก่อกระแสโม้ถึงเกมที่ผมชอบและถือโอกาสไถ่บาปตัวเองไปในตัวในศตวรรษที่ 18 ซึ่งเป็นยุคทองของโจรสลัดเราจะได้รับบทเป็นเอ็ดเวิร์ด เคนเวย์โจรสลัดวัยหนุ่มที่ได้ออกผจญภัยสู่ทะเลแคริบเบียนเพื่อหาสมบัติและความมั่งคั่งแต่เขากลับเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งระหว่างสององค์กรลับที่อยู่เบื้องหลังประวัติศาสตร์โลกมาเนิ่นนานกว่าศตวรรษโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนั่นคือเหล่าแอสซัสซินและเหล่าเทมเพลาร์สทั้งสองกลุ่มต่างต้องการ The Observatory เป็นสิ่งประดิษฐ์โบราณของชาวมายาที่ว่ากันว่ามีพลังในการติดตามและสอดแนมผู้คนทั่วโลกระหว่างที่เอ็ดเวิร์ดออกล่าความฝันของตัวเองเขาต้องเผชิญหน้ากับโจรสลัดในตำนานองค์กรลับและอำนาจที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เขาจะเคยคาดคิดในขณะเดียวกันในยุคปัจจุบันเราจะได้รับบทเป็นพนักงานใหม่ของ Abstergo Entertainment บริษัทลูกของ Abstergo Industry ซึ่งใช้เทคโนโลยี Animus ในการดูความทรงจำของเอ็ดเวิร์ด เคนเวย์เพื่อค้นหาข้อมูลที่อาจมีผลต่อแผนการของพวกเขาแต่ไม่นานนักเราก็เริ่มพบเงื่อนงำเกี่ยวกับความลับของ Abstergo และแผนการที่ซ่อนอยู่นำไปสู่การเปิดโปงความจริงที่ถูกปิดบังเอาไว้พูดง่ายๆก็คือเราเป็นพนักงานออฟฟิศที่ไม่ได้มีบทบาทอะไรมาก
โดนสั่งให้นั่งดูความทรงจำของเอ็ดเวิร์ด เคนเวย์ที่เข้าไปพัวพันกับ2องค์กรลับผ่านจออัลตร้าไวด์ที่มีเทคโนโลยีแอนิมัสคงต้องย้ำอีกรอบว่าผมไม่เคยเล่น Assassin ภาคอื่นจบเลยไม่รู้ว่าความขัดแย้งระหว่าง Assassin และกลุ่มเทมพามันมากมายขนาดไหนแต่เท่าที่ผมสัมผัสในภาคนี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้น่าติดตามเท่าไหร่ถึงแม้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เนื้อเรื่องดำเนินต่อได้ก็เถอะอาจจะเพราะด้วยเกมเพลย์และเนื้อเรื่องเสริมอื่นๆของมันกลบความน่าติดตามของเนื้อเรื่องหลักผมรู้สึกแบบนี้นะแล้วก็ฉากที่เกี่ยวกับความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายนั้นส่วนใหญ่มันค่อนข้างอีหยังวะแล้วมันก็ยังขาดมุกที่เป็นเสน่ห์ของหนังโจรสลัดด้วยพวกความเจ้าเล่ห์หรือความแบบเหลี่ยมเตอะที่ทำให้โจรสลัดนั้นมีเสน่ห์อย่างแท้จริงแล้วก็ขาดพวกตำนานเรือเดวี่โจนส์และปลาหมึกยักษ์คลาเคนแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นเกม Assassin ยังไงล่ะแต่ในมุมมองผมก็คิดว่าไหนๆก็ทำเรื่องนี้แล้วก็น่าจะใส่เข้ามาหน่อยแต่ในเนื้อเรื่องมันก็มีสิ่งที่ดึงดูดความสนใจผมก็คือเอ็ดเวิร์ด เคนเวย์พระเอกของเราเนี่ยแหละจากคนที่เคยสนใจแค่เงินทองมาเป็นคนที่เริ่มเข้าใจโลกและมีจุดยืนของตัวเองซึ่งมันทำให้การเดินทางของเขามันน่าติดตามแล้วก็แก๊งโจรสลัดว่าแต่ละคนนั้นเป็นมายังไงภูมิหลังเจออะไรมาบ้างและในขณะนี้มีความคิดความต้องการอะไรอยู่อย่างตัวละครที่ผมชอบสุดๆคือ Blackbeard เป็นโจรสลัดในตำนานที่มีชีวิตอยู่จริงในช่วงศตวรรษที่ 18และเป็นตัวละครในหนังเรื่อง Pirates of the Caribbean ด้วยสปอยหน่อยละกันถ้าใครชอบเรื่องราวของโจรสลัดคุณน่าจะทึ่งกับฉากอีสเตอร์เอ็กที่เห็น Blackbeard อยู่บนเรือ Queen Anne เอาเชือกที่ชุบดินปืนเสียบไว้กับหมวกและจุดไฟเผามันคือภาพที่สะท้อนตัวตนของเขาอย่างสมบูรณ์แบบตามฉายาปีศาจแห่งท้องทะเลแต่มันก็มีหลายช่วงเวลาที่นึกว่ากำลังดู Pirates of the Caribbean อยู่เหมือนกันเพราะคาแรคเตอร์ของตัวละครแต่ละตัวนั้นมันคล้ายกันมากอย่างเอ็ดเวิร์ดพระเอกของเราก็น่าจะเป็นวิลเทอร์เนอร์แบล็กเบียร์ดก็คือแบล็กเบียร์ดที่น่าตลกคือแม่งมีสักคำด้วยคุณอาจจะงงว่าทำไมผมถึงโยงเข้ากับหนังเรื่องนี้จังถ้าคุณยังจำเพลงอินโทรของคลิปนี้ได้นั่นแหละคือเกมซาวด์แทร็กที่เหมือนก๊อปธีมซองของหนังเวอร์ชั่นแบบก๊อปปี้ไรท์เลยแต่ถ้าฟังไม่ทันเดี๋ยวผมใส่เป็นเอาท์โทรตอนจบคลิปให้ Pleading for their lord before all else. Oh God. สลับมาที่ฉากในปัจจุบันผมรู้สึกว่าการที่สลับฉากไปมาระหว่างยุคสมัยมันทำให้เนื้อเรื่องขาดความต่อเนื่องและลดความสนุกลงเพราะดีไซน์เควสหลักในยุคปัจจุบันมันจะมีแค่เดินไปยังจุดต่างๆที่มีแค่บทพูดจำนวนมากที่เราไม่มีแม้กระทั่งชื่อและเป็นใบ้กับคัตซีนยาวๆที่กดสคิปไม่ได้ทุกครั้งที่เข้ามาในโลกปัจจุบันผมรู้สึกอึดอัดเหมือนโดนกักบริเวณยังไงชอบกลส่วนดีไซน์เควสหลักของเอ็ดเวิร์ด เคนเวย์จะเป็นการลอบสังหารตามคอนเซปต์ของเกม Assassin's Creed รอบเล้นไปช่วยคนขโมยของแอบฟังบทสนทนาแอบเข้าสถานที่หาข้อมูลต่างๆของเนื้อเรื่องแก้พัซเซิลบ้างดำเนินเรื่องหลักเพื่อปลดล็อกมิชชั่นเสริมในเกมเรื่อยๆถือเป็นดีไซน์เกมที่สนุกถึงแม้เควสจะดูซ้ำๆบ้างถึงแม้สกิลการลอบเล้นในทุกเกมของผมมันจะไม่ได้เรื่องก็เถอะแต่การลอบเล้นก็ยังคงสนุกในระดับที่เราสามารถฆ่าเวลาได้ดีผมรู้สึกเพลินที่ตัวละครเราสามารถปีนป่ายตึกรามบ้านช่องฟรีลันนิ่งไปทั่วได้แม้แต่ซอกแตกของกำแพงวัดมันก็สามารถปีนได้ในปี 2013 มันเลยเป็นสิ่งที่น่าทึ่งสำหรับผมมากพอคุณเล่นเนื้อเรื่องไปสักระยะเกมก็จะเริ่มให้อิสระกับคุณตามแบบฉบับเกมแนว Open World ถึงแม้เนื้อเรื่องบางช่วงมันจะไม่ค่อยดึงดูดใจหรือคุณรู้สึกว่ามันเริ่มซ้ำซากแล้วแต่ตัวละครและโลกของโจรสลัดก็ยังคงเป็นสิ่งที่ทำให้เกมนี้มันน่าสนใจอยู่ดีและนี่มันก็เป็นแค่หนึ่งในหลายๆด้านของเกมเฉยๆเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเกมเพลย์คือเรือแจ็คดอของคุณเนี่ยแหละความอิสระที่ได้บังคับเรือผจญภัยไปในที่ต่างๆสามารถจอดตรงไหนก็ได้เดินเล่นบนดาดฟ้าเข้าห้องพักกับตันคุณสามารถปีนเสากระดงเพื่อไปชมวิวและพุ่งเหลาลงน้ำก็ยังได้แน่นอนว่าเป็นเรือโจรสลัดมันก็ต้องมีอาวุธติดแบบครบครันอย่างด้านหน้าก็จะเป็นปืนใหญ่ที่ยิงกระสุนเชนช็อตเป็นกระสุนที่ผูกกันด้วยโซ่มีปืนใหญ่ข้างกาบเรือซ้ายขวาและด้านหลังเรือก็จะมีถังเหล้าระเบิด
เอาไว้ใช้โจมตีระยะใกล้ที่โคตรแรงส่วนกลางลำเรือก็จะเป็นปืนใหญ่มอร์ตาร์ที่สามารถยิงได้ไกลมากๆเหมือนสไนเปอร์เลยและที่สำคัญด้านหน้าเรือเราก็จะมีแรมที่เป็นการทำดาเมจพุ่งชนที่รุนแรงมากพอยิงปืนใหญ่ใส่เข้าไปเรื่อยๆเรือฝั่งตรงข้ามก็จะเผยจุดอ่อนสามารถซ้ำต่อด้วย Survival กันที่จะคอยเจาะให้จุดอ่อนมันแตกและจุดที่ผมชอบที่สุดในเกมคือการที่เราสามารถข้ามไปยังเรือฝั่งตรงข้ามในขณะที่เราถล่มมันจนใกล้จะล่มได้เพื่อเป็นการเปิดศึกบนดาดฟ้าเรือก็จะมีวิธีให้คุณเลือกว่าจะบุกไปตรงๆหรือจะโหนไปรอบค่าเกมเพลย์ในการต่อสู้ซึ่งหน้ามันอาจจะดูง่ายเกินไปเพราะเราสามารถเคาน์เตอร์กู้โลกที่ไอเฟรมน่าจะประมาณ120เฟรมได้จุดนี้มันเลยทำให้ความสนุกดรอปลงนิดนึงแต่ความไหลลื่นของท่าฟันต่างๆความที่เราสามารถโดดไปกลางวงแล้วรัวปืนพกความที่ใครๆก็รักอยากฟันแต่กับเรามันก็ค่อนข้างพาเพลินก็เลยมองข้ามไปได้อยู่เรือยิ่งใหญ่ก็ยิ่งมันแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของเรือคุณด้วยว่าจะสู้เขาได้ไหมเกมนี้ก็มีระบบอัปเกรดเรือจากวัตถุดิบของเรือที่เราจมและนำวัตถุดิบที่ขายได้อย่างเหล้าลำน้ำตาลเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินหรือวัตถุดิบอย่างเหล็กผ้าไม้ก็จะใช้ในการอัปเกรดเรือยิ่งเรือใหญ่การปล้นก็จะยิ่งยากขึ้นผลตอบแทนก็จะมากตามอย่างไซส์เล็กคุณต้องฆ่าทหารจำนวน10คนไซส์ใหญ่คุณอาจจะต้องฆ่าทหาร20คนแล้วก็ฆ่ากัปตันฆ่าสไนเปอร์2คนปิดท้ายด้วยการตัดธงเรือทิ้งอะไรประมาณนี้จากนั้นก็จะมีทางเลือกให้เราทั้ง3ทางคือจมเรือทิ้งแล้วซ่อมเรือเราหรือจะปล่อยไปเพื่อลดค่าหัวหรือจะยกเรือให้กะลาสีเราเพื่อเพิ่มพันธมิตรในท้องทะเลนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ผมติดอยู่ในวังวนจมเรืออัพเรือเพิ่มพันธมิตรอัพเรือแบบอัพให้ตันวนลูปอยู่แบบเนี้ยเพราะมันมีจุดหมายสุดท้ายคือ Legendary Ship ให้คุณล่าเปรียบเสมือน Big Boss ในแมปตอนที่ยังเด็กผมไม่เคยจมเรือพวกนี้ได้เลยเพราะ FPS ตอนนั้นมันไม่ค่อยเป็นใจจริงๆแต่ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะอย่างน้อยการกลับมาเล่นครั้งนี้มันก็ทำให้ผมมีเป้าหมายที่ชัดเจนเพราะอยากจะปลดล็อก Devil of the Caribbean แม้ว่าการล่องเรือใน Black Flag มันจะไม่ใช่ของใหม่อะไรเพราะมันมีตั้งแต่ภาคก่อนหน้าแล้วแต่ถ้าถาม feeling ว่าอันไหนที่มันทำมาถึงใจกว่าผมยกให้ Black Flag เลย อีกหนึ่งความสุขที่ผมได้รับคือเกาะส่วนตัวเก็บเงินรีโนเวทบ้านแต่งสวนสร้างโรงเตรียมให้กะลาสีอัปเกรดท่าเรือแล้วถ้าคุณมีอาวุธอะไรมันก็จะมาแขวนโชว์ที่ห้องใต้ดินในบ้านของคุณภายในห้องทำงานเราก็จะมีชุดเทมเพลาที่รอเราไปหากุญแจทั้งหมดมาปลดล็อกถือเป็นเควสคอลเลกเตอร์ที่ดูดเวลาผมไปหลายชั่วโมงถึงจะได้มันมาเลยพูดถึงระบบคอลเลกเตอร์แล้วมันมีเยอะมากเยอะจนแนะนำแค่3อย่างที่ผมชอบดีกว่าอันแรกคือล่าสมบัติตามลายแทงโอเคมันง่ายเพราะมันมีตัวเลขบอกพิกัดอยู่แต่ผมสนุกทุกครั้งที่เจอกล่องสมบัติฝังดินอยู่บนเกาะเล็กๆอ่ะอันที่2ก็คือล่าปลาขนาดยักษ์เกมอื่นให้ผมได้แค่ตกปลาเกมนี้คุณได้ล่ายันฉลามขาวและปลาวาฬใช่ครับฟังไม่ผิดปลาวาฬหัวทุยด้วยแม่งใหญ่กว่าเรืออีกไม่รู้เอาไปเก็บไว้ตรงไหนอันที่3เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือ Diving Bell เควสนี้ให้เราดำดิ่งลงไปหาสมบัติในซากเรืออับปางใต้ทะเลผลตอบแทนคุ้มค่าแต่ความยากคือเราต้องหลบฉลามที่ว่ายอยู่รอบๆและบริหารค่าออกซิเจนให้ดีไม่งั้นคุณจะขาดอากาศตายได้ในยุคนั้นนอกจาก GTA 5 มันก็แทบไม่มีเกมไหนที่ทำฉากใต้น้ำออกมาได้ขนาดเนี้ยทั้งสาหร่ายปลานานาชนิดและบรรยากาศที่ทำให้รู้สึกเหมือนเราดำลงไปจริงๆอ่ะแม้มันจะเป็นแค่ฉากเล็กๆแต่กลับมาเล่นอีกครั้งในปี 2025 ผมก็ยังชอบมันเหมือนเดิมกราฟิกของเกมที่เก่าขนาดเนี้ยก็คงไม่ต้องพูดเยอะว่ามันก็ดูเก่าไปตามวัยแต่สิ่งที่สะดุดตาผมก็คือน้ำทะเลที่มันยังสวยอยู่แสงสะท้อนพระอาทิตย์นี่เขียวมรกตเลยอะผิวน้ำที่กระเพื่อมตามลมภาพคลื่นที่อยู่ในสภาพอากาศที่เป็นพายุมันเหมือนจริงอย่างเหลือเชื่ออันนี้ผมเปิดโหมด God Ray นะครับมันคือเทคโนโลยีสมัยก่อน Ray Tracing ท
ที่ใช้เอฟเฟกต์แสงแบบวอลลุ่มเมตริกซึ่งช่วยสร้างแสงอาทิตย์ให้ดูเหมือนว่ามันกระจายผ่านอากาศหรือเมฆแต่ไม่ใช่การคำนวณแสงที่ซับซ้อนสะท้อนเงาเทพๆเหมือน Ray Tracing เป็นแค่การจำลองให้ดูมีมิติและสวยงามมากขึ้นเท่านั้นเองตัวเกมมันมีอายุหลายปีแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะไปติเรื่องกราฟิกตรงไหนดีเพราะมันก็เก่าไปตามกาลเวลาอยู่แล้วแต่สิ่งที่อยากพูดถึงคือสิ่งปลูกสร้างของชาวมายาที่กระจายอยู่ตามแมปเนี่ยแหละโครงสร้างหินพวกนี้มันให้ความรู้สึกทั้งลึกลับและน่าเกรงขามผมชอบที่ตัวเกมยังคงรายละเอียดของสถาปัตยกรรมพวกนี้ไว้ทำให้รู้สึกเหมือนได้ออกสำรวจซากอารยธรรมโบราณจริงๆบางจุดก็มีพืชพันธุ์ปกคลุมจนแทบจะกลืนกินไปกับป่าเลยบางจุดก็ยังคงความยิ่งใหญ่ของโครงสร้างหินแบบพีระมิดที่ทำให้รู้สึกเหมือนว่าเราเป็นนักสำรวจที่บังเอิญไปพบซากอารยธรรมลับๆของโลกยุคเก่าสิ่งที่ผมชอบคือมันไม่ใช่แค่ฉากประกอบเฉยๆแต่บางพื้นที่ยังสามารถเข้าไปสำรวจได้จริงๆมีเส้นทางลับทางเดินใต้ดินและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้รู้สึกว่ามันมีเรื่องราวซ่อนอยู่ผมว่ามันช่วยเสริมเติมเต็มบรรยากาศในการผจญภัยได้ดีมากJesus, that's him, the sage. But this thing must be hundreds of years old. ส่วนทุกคนก็คงจะมีภาคที่ชอบที่สุดเหมือนกันนั่นแหละผมเห็นหลักๆที่เขาชอบกันเยอะๆก็ภาคนี้นี่แหละแล้วก็ Syndicate กับ Odyssey ซึ่งผมก็ยังไม่เคยลองว่าจะไปถ่ายบาปตัวเองให้หมดก่อนตอนนี้เหลือไม่ถึง5เกมแล้วสุดท้ายแล้ว Assassin's Creed 4 Black Flag คือภาคที่ผมชอบที่สุดเพราะมันมีทุกอย่างที่ผมอยากได้จากเกมโจรสลัดถ้าใครชอบเกมแนว Open World ที่ไม่ใช่ RPG จ๋าๆแนะนำให้หามาลองคลิปหน้าจะเป็นรีวิว Elden Ring ไหมต้องรอชมเพราะว่าเล่นมา74ชั่วโมงแล้วเพิ่งจะผ่านแค่ราดานเองแล้วเจอกัน